ติดไฟถนนโซลาร์เซลล์กันครับวันนี้นะครับเป็นไฟถนนโซลาร์เซลล์ราคาประหยัดที่ใช้ได้ดีพี่นะครับตัวนี้สว่างได้ถึงเช้าเลยนะครับจุดติดตั้งต้องได้รับแดดดีทั้งวันนะครับสำหรับสเปคนะครับตัวนี้นะครับของร้าน XML Solar นะครับรุ่น MD SLT 27-50W XML Solar เป็นระบบสว่างค้างเขาบอกชัดเจนเลยนะครับสว่างได้มากกว่า12ชั่วโมงแน่นอนใช้ได้ถึงเช้าแน่นอนนะครับแล้วก็เปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะครับเปิดปิดอัตโนมัติที่ผมใช้มานะฮะตี 4 ตี 5ก็ยังได้รับแสงก็ยังมีแสง2ทางเดินอยู่นะครับถือว่าใช้ดีมากกับราคา480 บาทนะครับตัวโคมไฟเขาเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูสเปคข้างหลังตัวนี้นะฮะแบตเตอรี่5แอมป์นะครับ 3.2 โวลต์ลิเธียมฟอสเฟตนะครับแล้วก็แผง 5.5 วัตต์ที่5 โวลต์นะครับชาร์จ 4-6 ชั่วโมงแต่ว่าโซลาร์เซลล์เราใช้เนี่ยติดตั้งทั้งวันอยู่แล้วคือต้องชาร์จทั้งวันอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือสเปคตรงนี้นะครับร้าน XML Solar นะฮะร้านอยู่ในไทยนะครับตัวนี้วิธีใช้งานนะถ้าได้รับของแล้วอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆตอนแกะกล่องไว้ด้วยครับเผื่อใช้ในการเคลมสินค้าเพราะว่าเขามีประกันให้ด้วย1ปีนะครับตัวนี้แขนจับตัวนี้โคมไฟนะครับวิธีประกอบมาดูครับสอดน็อตนี้ขึ้นไปนะครับแล้วก็เอาโคมไฟเนี่ยสอดไปให้ตรงรูนะครับเอาขึ้นมานะครับจากนั้นใส่แหวนเข้าไปแล้วก็ตัวเกลียวหมุนมือนะฮะตัวนี้หมุนให้พอแน่นมือครับจุดนี้ประกอบไม่ยากครับประกอบได้ทุกคนเลยนะครับหากต้องการให้แน่นก็เอาไขควงกดไว้แล้วก็หมุนมันก็จะแน่นครับแค่นี้เองนี่คือการประกอบไฟจากนั้นเปิดระบบได้เลยไม่มีรีโมทนะครับตอนร้านส่งมาเขาปิดระบบไว้แบบนี้นะครับเขาจะปิดระบบไว้เราต้องเปิดระบบสีเขียวไม่มีรีโมทครับไฟจะสว่างขึ้นแล้วดับลงเมื่อเจอแสงรอสักพักหนึ่งนะครับไม่นานครับผมดับแล้วพอดับแล้วมีสถานะชาร์จกระพริบสีแดงแบบนี้นี่คือการชาร์จไฟนะครับติดตั้งได้เลยแนวติดตั้งเป็นแบบนี้นะเชิดนิดดึงได้ตามหน้างานไม่เชิดแบบนี้นะครับเชิดแบบนี้ผิดเพราะว่าองศาแผงที่ทำกับแสงอาทิตย์เนี่ยมากเกินไปนะครับมากเกินไปทำให้ผลิตไฟได้น้อยชาร์จแบตได้น้อย 2-3 วันให้หลังถ้าติดแบบนี้จะไม่สว่างแนวติดแค่แบบนี้มือผมเป็นเสาสมมุติติดกับเสาก็แค่เชิดแค่แบบนี้วันนี้ติดที่เชิงชายบ้านนะครับติดที่เชิงชายบ้าน2ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันมี2แสงให้เลือกด้วยนะครับใครที่สนใจนะก็ลองดูที่ตะกร้าซ้ายมือใต้คลิปได้เลยนะครับมี2แสงให้เลือกไปเลือกเอานะครับไปเลือกเอาแสงขาวและเหลืองอันนี้แสงขาวนะครับโอเคไปดูการติดตั้งกันครับ